สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาชวนคุยเรื่องเลนส์ซูเปอร์เทเลโฟโต้นะครับในระยะสูงสุดคือ600มิลลิเมตรสำหรับเพื่อนๆที่ใช้กล้อง Sony ไม่ว่าจะเป็น Alpha 7 Mark 4 A1 A9 นะครับ A617 หรืออะไรเงี้ยที่เป็นเมาส์ E เมาส์ Sony นะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูกันว่าสำหรับเพื่อนที่อยากไปถ่ายสัตว์ถ่ายนกหรืออยากได้เลนส์ที่ซูมไกลๆหน่อยนะครับมีตัวเลือกแบบไหนยังไงบ้างวันนี้ผมเอามาให้ดูกัน2ตัวก็คือตัวแรกนะครับก็คือเจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับเป็น Sony FE 200-600 f5 ถึง 6.3 GOSS นะครับเป็นเกรด G แล้วก็มีกันสั่นด้วยส่วนอีกตัวหนึ่งครับเป็น Sigma 150-600นะครับตัวนี้ เป็น DG DN OS Sport นะครับเป็นเลนส์ Sigma ระยะทำการ 150-600 เนาะสองตัวนี้จะมีข้อดีข้อเด่นข้อแตกต่างกันอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวมาชวนคุยแล้วก็มาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับดูที่ขนาดก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว Sigma ตัวนี้เป็นเลนส์ซูเปอร์เทเลที่เป็นซูมแบบไหลนะครับซูมยื่นนั่นเองก็คือเวลาเราซูมนะครับตรงนี้ลองดูนะซูมปุ๊บพอเราซูมมันจะยื่นอย่างนี้นะครับยื่นเข้ายื่นออกเนาะอันนี้ของตัว Sigma นะครับแต่พอเป็นของตัว Sony นะครับตัวนี้เราเรียกว่าเป็น internal zoom นะครับไม่ว่าจะหมุนยังไงก็จะไม่ไหลด้วยระยะ 200-600 มิลลิเมตรนะครับนี่คือ ด้านนอกก่อนนะทีนี้ลองดูคร่าวๆนะครับSony เป็นสีขาวนะครับของ Sigma เป็นสีดำก่อนซูมแล้วก็ตอนกลับฮูดนะครับขนาดก็จะประมาณนี้ Sony ก็จะใหญ่กว่านะครับส่วนหนึ่งผมว่าอาจจะเป็นเพราะตัว internal zoom ด้วยนะครับส่วนของ Sigma นะครับเป็นซูมยื่นเพราะฉะนั้นพอตอนพับเก็บมันก็จะเล็กกว่าทีนี้เรามาดูกันถ้าเกิดว่าเรากลับฮูดออกมานะครับนี่นะลองดูถ้าเรากลับฮูดออกมาSigma กลับออกมาใกล้เคียงกับ Sony ยังไม่ได้กลับนะครับทีนี้เรามาดูของ Sony กลับฮูดออกมาเป็นแบบหมุนคลิกล็อกแบบนี้เนาะของ Sony คลิกอยู่เข้าทีนี้ลองมาดูขนาดของ2ตัวนี้นะครับนี่คือขนาดที่เอาฮูดออกแล้วเอาฮูดกลับออกมาใช้งานสำหรับใช้งานปกติเนาะ Sony ก็ยังใหญ่กว่านะครับทีนี้เรามาดูอีกระยะหนึ่งซูมกันที่600มิลนะครับลองดูซูมที่600มิลเห็นไหมครับตอนนี้จะกลายเป็นว่า Sigma ยาวกว่านิดนึงเนาะนี่คือข้อได้เปรียบนะครับของซูมยื่นก็คือว่าจังหวะพับเก็บครับมันก็จะทำได้เล็กกว่าแต่พอเป็นพวก internal zoom มันใหญ่มาตั้งแต่เกิดมันเล็กกว่านี้ไม่ได้ยกเว้นแค่กลับปูดเข้าไปเท่านั้นเองอันนี้คือขนาดถามว่าในการพกพาใส่เป้ผมว่ามันไม่ได้มีประเด็นต่างกันเยอะแต่มันก็ต่างกันอยู่ประมาณนึงอันนี้ลองประกอบการตัดสินใจดูนะครับว่าไซส์ประมาณนี้เอาไปพกพาเนี่ยสะดวกหรือเปล่าหรือว่าติดปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่าเนาะทีนี้ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันตรงส่วนประกอบบนเลนส์ก่อนเจ้าตัวนี้ครับ Sony FE 200-600 f5 ถึง 6.3 นะครับ GOSS เนาะด้านข้างนะครับตรงนี้เดี๋ยวมาดูใกล้ๆตรงนี้นะครับก็จะมีสวิตช์บอกให้เป็นออโต้โฟกัสแมนนวลโฟกัสเนาะมีให้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นระยะโฟกัสว่าเราตั้งล็อกระยะโฟกัสไว้ที่เท่าไหร่บ้างนะครับปุ่มต่อมาเป็นตัวoptical steady หรือปุ่มกันสั่นมีให้เราเลือกได้เปิดหรือปิดตัวนี้นะครับส่วนโหมดของกันสั่นจะอยู่ที่ตัวนี้1 2 3นะแล้วก็มีปุ่มคัสตอมมาให้นะครับปุ่มคัสตอมอยู่นี่1ปุ่ม2ปุ่มนะครับแล้วก็3ปุ่มที่ด้านล่างตัวนี้มี3ปุ่มนะครับแล้วก็มีคอลล่าฐานคอลล่าอยู่ด้านนี้นะครับฐานคอลล่าตัวนี้สามารถหมุนคลายตัวนี้แล้วก็ปรับเลื่อนได้ปรับเลื่อนได้โดยที่ไม่มีล็อกนะครับมันสามารถเลื่อนได้หมดเลยไม่มีล็อกเนาะแต่ว่ามีมาร์กมาให้ว่าถ้าอยากให้ตรงก็หันมาร์กตรงนี้ให้ตรงแล้วก็หมุนล็อกตัวนี้นะครับหมุนนิดเดียวก็ล็อกละแล้วก็นี่เป็นคอลล่ามีสกรูมาให้2ขนาดตัวนี้สามารถหมุนถอดออกได้นะครับอันนี้ถ้าเพื่อนคนไหนไม่ใช้ก็สามารถคลายแล้วก็หมุนออกได้เหมือนกันก็จะแยกชิ้นแบบนี้เห็นไหมครับอันนี้ก็จะแยกชิ้นออกละ
ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันบนเลนส์ซิกมากันบ้างว่ามีอะไรนะครับปุ่มเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวผมกลับคอลล่าก่อนเราลองมาดูกันด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะมีออโต้โฟกัส Manual Focus เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มีตรงนี้เป็นระยะโฟกัสนะครับว่าเป็น Full นะครับหรือว่าเป็น10 เมตรถึง Infinity หรือว่า10 เมตรลงมาสำหรับการใช้งานว่าเราเลือกดูว่าเราเหมาะใช้ระยะไหนเพราะว่าถ้าเราปรับถูกต้องกับการใช้งานมันจะทำให้เหมือนกับเข้าใจผมนะเหมือนกับว่าโฟกัสมันจะเร็วขึ้นอีกหน่อยนะเพราะระยะค้นหามันก็จะน้อยลงต่อมา OS คือพวกกันสั่นนะครับก็เหมือนกันมี1 2ตัวนี้แล้วก็มีปุ่ม Switch Custom ตรงนี้ให้นะครับตัวนี้เป็นสวิตช์เพื่อล็อกหรือปรับหนืดของตัววงแหวนซูมนะครับคือถ้าเกิดว่าเราล็อกไว้อย่างนี้นะครับมันจะติดหมุนไม่ออกนะครับความก็ไม่ไหลเห็นไหมครับแต่ทีนี้ถ้าเราปรับมาที่ T หรือว่า Tight โอเคปรับที่ T หรือว่า Tight นะครับเวลาเราหมุนมันจะหมุนได้แต่มันจะฝืนมือหน่อยนะครับมันจะอย่างนี้นะครับทีนี้ถ้าเราปรับไปที่ตัว S ปรับไปที่ S เลยนะครับอันนี้จะลื่นมือหน่อยเห็นไหมจะลื่นแต่ว่าถ้าเราปล่อยปุ๊บตรงนี้มันจะมีอาการไหลของซูมได้นะครับตัวนี้ก็จะล็อกไว้แล้วก็มีปุ่มคัสตอมให้เหมือนกันนะครับมี1จุด2จุดแล้วก็3จุดที่ด้านล่างเหมือนกันนะครับคอลล่าตัวนี้มีมาให้จะสั้นกว่านิดนึงแล้วก็มีสกรูมาให้ตรงด้านใต้ตรงนี้นะครับแต่ข้อดีของตัวนี้คือว่าตัวคอลล่าตัวนี้ครับมันเป็นอาคาสวิตสามารถเอาไปใช้กับเพลทขาตั้งที่เป็นอาคาสวิตได้เลยตั้งเข้าไปได้เลยตัวนี้ง่ายมากๆไม่ต้องหาอะไรเพิ่มแล้วดีชอบแล้วก็ตัวคอลล่าหมุนได้เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้จะดีอีกอย่างคือมีเป็นเขาเรียกอะไรเป็นล็อกมาให้ว่าตรงนี้ตรงแล้วนะ90องศานะหมุนอีกทีนึงกลึกตรงนี้เราจะรู้สึกได้เป็นกึกที่มือว่าเป็น90 180อะไรเงี้ยครับตรงนี้ผมชอบตรงนี้นะมันปรับตรงง่ายดีนะทีนี้มาเข้าสู่เรื่องของการใช้งานนะครับผมเอาเจ้าเลนส์2ตัวเนี้ยไปใช้งานมาสักระยะหนึ่งซึ่งต้องบอกตรงๆว่าก็นานเหมือนกันนะครับก็ต้องขอบคุณบริษัท Sritti Digilife Thailand หรือว่า Sigma Thailand นะครับที่ส่งเจ้าเลนส์ตัวนี้มาให้ผมได้ทดลองใช้แล้วก็เอามารีวิวเพื่อนๆดูกันนะครับจริงๆเจ้าเลนส์ตัวนี้ออกมาสักระยะหนึ่งแล้วเป็นสักพักหนึ่งแล้วครับอยู่ในอนุกรมของโหมดสปอร์ตกลุ่มเลนส์สปอร์ตของทาง Sigma ก็จะเป็นลักษณะของอึดถึกทนนะครับไว้ใจได้กันน้ำกันฝุ่นประมาณหนึ่งเนาะอันนี้คือของตัวสปอร์ตในอนุกรมสปอร์ตของ Sigma ส่วนตัวนี้ครับ Sony FE 200-600 ตัวนี้ก็เป็นเลนส์เกรด G จากที่เอาไปใช้มาผมเจออะไรบ้างของทั้ง2ตัวเนาะเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนในการประกอบการตัดสินใจในการที่จะตัดสินใจซื้อเลนส์สักตัวหนึ่งสำหรับพวกซุปเปอร์เทเลหรือว่าไปถ่ายนกถ่ายสัตว์จะเป็นตัวไหนดีนะครับก็ต้องบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีข้อดีข้อเด่นข้อแตกต่างกันไปเนาะก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นตัว internal zoom เหมือนของ Sony ตัวนี้มันก็จะตามคอนเซปต์เนาะมันก็จะกันน้ำกันฝุ่นกันอะไรได้ดีกว่าเพราะเป็น internal zoom นะครับแล้วก็อีกอย่างที่มันดีคือว่าลองดูนะครับหมุนจาก600ไป200แค่นี้เองนะครับหมุนจาก600ไป200เห็นไหมเนี่ยแค่นี้เองหมุน200 600มันนิดเดียวเองครับมันง่ายมากนะครับแล้วก็อันนี้คือวงแหวนโฟกัสทีนี้มาดูซิกมาหมุน200 600นะครับหมุน150 600นี่ครับมันจะต้องไปอย่างนี้เลยคือไปเยอะกว่าแน่นอนนะครับตัวนี้ซิกมาตัวนี้จะไปเยอะกว่านะครับทีนี้แต่ว่าเท่าที่ได้ใช้งานนะถ้าเป็นเรื่องหมุนซูมผมชอบของ Sony ตัวนี้มากกว่ามันหมุนคล่องมือมันลื่นแล้วก็มันหมุนแค่นิดเดียวไปได้แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะของการใช้ Manual Focus แล้วต้องหมุนวงแหวนโฟกัสผมรู้สึกว่าของ Sigma ทำได้ดีกว่ามันเป็นความรู้สึกในการใช้งานจังหวะที่หมุนนะครับมันมีความสมูทนุ่มมือแล้วก็ปรับหาโฟกัสได้ง่ายกว่าอันนี้แล้วแต่คนนะอาจจะต้องไปลองดูแต่ส่วนตัวผมเจอประมาณนี้นะครับเวลาปรับ Manual Focus เนี่ยผมชอบ Sigma มากกว่าแต่เวลาหมุนซูมของ Sony มันจะหมุนเข้าหมุนออกได้ง่ายกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องถามว่าโดยปกติแล้วเวลาเราออกไปถ่ายเนาะอย่างส่วนตัวผมไม่ค่อยได้หมุนเท่าไหร่หมุนทิ้งไว้เลยที่600 มิลที่ไกลสุดเพราะเวลาไปถ่ายนกมันไม่ค่อยได้ถ่ายใกล้ๆอยู่แล้วครับ
เราจะถ่ายไกลๆหมุนซูม600ทิ้งไว้เลยตัวนี้เราก็ล็อกไว้เลย600นะครับตัวนี้ก็หมุนทิ้งไว้เลยเหมือนกันที่600เพราะนั้นวงแหวนซูมตัวนี้อาจจะไม่มีผลแต่มันจะมีผลกับบางคนที่ต้องการหมุนเข้าหมุนออกอย่างเช่นถ้าไปถ่ายกีฬานักกีฬาวิ่งเข้าวิ่งออกเราต้องมีหมุนปรับตลอดถูกไหมครับถ้าตัวนั้นนะผมว่า Sony อาจจะตอบโจทย์มากกว่าเรื่องซูมที่มันค่อนข้างลื่นกว่าหมุนนิดเดียวไปได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของซูมทิ้งไว้เนาะผมว่าทั้ง2ตัวไม่มีประเด็นเท่าไหร่นะครับหรือว่าอีกเรื่องหนึ่งสำหรับเวลาการถ่ายนกเนาะบางคนหมุนซูม600พอยกขึ้นมาปุ๊บระยะรับภาพมันแคบทำให้มองหา subject ไม่เจอก็ต้องหมุนซูมถอยออกมาก่อนอาจจะ200 300 400หมุนจนเจอ subject ก่อนพอเจอ subject แล้วค่อยซูมสุดเข้าไปเพื่อจับ subject อีกทีหนึ่งอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันแต่สิ่งที่แนะนำนะครับถ้าให้ผมแนะนำเนาะก็ซูมสุดที่600แล้วฝึกการยกขึ้นมาให้เจอ subject เลยสมมุตินกบินอยู่อย่างเงี้ยหรือเราเจอสัตว์สักตัวหนึ่งก็ได้ครับลองฝึกดูให้ยกขึ้นมาปุ๊บพอแนบตาปุ๊บเราเห็น subject เนี่ยอยู่กลาง EVF เลยอยู่กลางจอเลยเราสามารถกดโฟกัสแล้วก็ถ่ายได้ทันทีอย่างนั้นจะคล่องตัวมากกว่าถ้าสมมุติว่าเรายกขึ้นมาเราซูมที่400โฟกัสไปเจอ subject ปุ๊บแล้วเราค่อยหมุนเข้าไป600อีกทีนึงถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าเลนส์ตัวนี้ที่มันหมุนแค่นิดเดียวก็ตามทีแต่มันก็จะเสียจังหวะนิดนึงช่วงหมุนเข้าไปถูกไหมครับทั้งจังหวะหมุนเข้าไปจังหวะโฟกัสกว่าจะกดถ่ายกว่าจะอะไรด้วยถ้าเรา600แล้วซูมสุดเนาะแล้วยกขึ้นมาเจอได้เลยผมว่าอันนี้จะดีกว่าอยากให้ฝึกกันนะซึ่งผมเอาจริงก็แล้วแต่บางวันเนาะบางวันเหมือนยกเจอแต่บางวันยกเจอบางวันยกยังไงก็ไม่เจอก็เป็นเหมือนกันนะครับบางวันผมก็ต้องปรับลงไป400เหมือนกันแบบสักระยะ400เพื่อมันกว้างนิดนึงในการหา subject จะได้ง่ายขึ้นเนาะแต่บางวันเนี่ยยก600ก็คือเจอตลอดอะไรอย่างนี้อันนี้แล้วแต่ลองฝึกกันดูอันนี้แนะนำให้ฝึกนะครับน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยเหมือนกันเนาะทีนี้เรื่องต่อมาครับเรื่องคุณภาพโฟกัสของทั้ง2ตัวเท่าที่ผมได้ลองใช้มาผมมีความรู้สึกว่าไม่แตกต่างกันนะครับใกล้เคียงกันมากๆในเรื่องของโฟกัสของทั้ง2ตัวความไวความแม่นพอๆกันนะครับต่อมาในเรื่องของคุณภาพภาพที่ได้นะครับส่วนตัวเนาะที่เท่าที่ได้ลองใช้มาผมว่า Sigma มีความคมกว่านิดๆนะครับก็เขาขึ้นชื่อเรื่องนี้แหละผมรู้สึกว่า Sigma คมกว่าเล็กน้อยเดี๋ยวไปดูรูปเปรียบเทียบกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ข้อแตกต่างอีกอันนึงที่หลายๆคนน่าจะมองเป็นประเด็นนะครับก็คือว่าถ้าเราใช้กล้อง Sony เราใช้เลนส์ Sony นะครับสมมุติเราใช้ A1 เนาะ A1 มันถ่ายรัวได้ที่30 เฟรม per sec max คือถ่ายได้มากสุด30ภาพต่อวินาทีถ้าใช้ Sony เราได้เต็มประสิทธิภาพแต่ถ้าเรามาใช้เลนส์ Sigma นะครับประสิทธิภาพตรงนั้นจะโดนลดลงเหลือแค่15เฟรม per sec หรือ15ภาพต่อวินาทีอันนี้แม็กซ์สุดละอันนี้คือความแตกต่างนะครับก่อนตัดสินใจลองถามตัวเองดูว่าจำเป็นต้องรัวขนาดนั้นไหม30ภาพต่อวินาที15ภาพต่อวินาทีอย่างผมก่อนหน้านี้ผมใช้ Sony Alpha 7 Mark IV เนาะมันรัวเต็มที่เนี่ยรอได้6เฟรม per sec เพราะฉะนั้นตัวไหนก็ได้ครับไม่มีประเด็นไม่มีความแตกต่างของ2ตัวนี้ต่อมาครับเรื่องของราคาตัวนี้ 69,900 บาท Sony FE 200-600G ตัวนี้นะครับส่วน Sigma 150-600 Sport ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 59,900 บาทราคาต่างกันประมาณ 10,000 บาทเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนประกอบการตัดสินใจเหมือนกันว่ายังไงบ้างแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับถ้าให้ผมแนะนำเนาะแล้วก็เลนส์กล้องเราไม่ได้ถ่ายรัวได้ถึงขนาด30เฟรม per sec ไม่ได้เกิน capacity ของมันเนาะไม่ได้เกินความสามารถของมันเนาะแล้วก็หรือกล้องเราไปได้แต่เราไม่ได้คิดว่าจะต้องใช้ตรงนั้นนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองมองกลับไปที่บัฟเฟอร์ของกล้องหรืออีกอย่างนึงคือมองไปที่การ์ดหน่วยความจำ
นะครับบางคนเนี่ยใช้เป็นSD card นะครับเป็น USB 2 เป็นอะไรต่ออะไรพวกเนี้ยถามว่ามันเร็วไหมมันเร็วนะครับแต่มันยังเร็วไม่พอในหลายๆสถานการณ์การรัวต่อเนื่องนานๆบางทีมันติดบัฟเฟอร์มันก็ตึงแล้วตรงนั้นเราก็ทำอะไรต่อไม่ได้เราต้องรอมันเคลียร์อย่างเดียวเนาะเพราะฉะนั้นถ้ามีงบจำกัดนะครับตัวนี้แพงกว่า10,000ตัวนี้ถูกกว่า10,000ส่วนต่าง 10,000 บาทถ้าเราเอาไปซื้อ CF Express Type A ใส่กับกล้อง Sony ล่ะราคา 10,000 บาทเนี่ยผมว่าน่าจะได้สัก256ไหมน่าจะได้นะครับลองดู Angel Bird ก็ได้นะครับ Pro Gate ก็ได้ผมว่าน่าจะโอเคเดี๋ยวไงผมลองขึ้นให้ดูว่าแต่ละตัวแต่ละความจุเนี่ยราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่บ้างนะครับลองดูแล้วประกอบการตัดสินใจว่าสมมุติถ้าเรามีงบจำกัดนะครับเราจะซื้อเลนส์ให้ไปสุดตัวนี้หรือเราจะลงมาซื้อตัวนี้แล้วเราซื้อการ์ดเพิ่มแล้วก็มันทำให้การรัวต่อเนื่องมันสนุกขึ้นเยอะนะครับลองดูครับลองดูเอาปัจจุบันของเพื่อนก็ได้ตอนนี้ใช้การ์ดอะไรอยู่แล้วเรารัวได้เยอะแค่ไหนก่อนที่มันจะติดบัฟเฟอร์ก็อีกเรื่องเกือบลืมน้ำหนักครับทั้งคู่พอกัน 2.1 กิโลพอๆกันเลยทั้งคู่นะครับแทบไม่แตกต่างก็ต้องขอบคุณร้านกล้องสีชมพูครับซูมคาเมล่าที่ฝึกอุปกรณ์ไว้ผมได้ทดลองใช้มาทำรีวิวมาใช้งานแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันเนาะอย่างไฟวันนี้ก็เป็นอมรัน PT2C 2 อันสีแดงด้านหลังแล้วก็สีขาวด้านหน้าที่มันปรับสีได้นะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆใช้ดีใช้สนุกเลยยังไงถ้าใครหาอุปกรณ์ก็ลองเข้าไปดูได้ครับของ Sigma เองก็มีขายอยู่ในซูมคาเมล่าด้วยเหมือนกันยังไงลองไปดูกันได้ทั้ง8 สาขาหรือ www.zoomcamera.net มีโค้ดส่วนลดด้วยนะครับอย่าลืมกดใช้ไม่ต้องเก็บใช้ได้เลยครับเรื่องการใช้งานก็ประมาณนี้ครับยังไงลองดูว่าตัดสินใจอะไรยังไงหรือมีข้อแนะนำอะไรตรงไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์มาคุยกันได้เนาะเผื่อมีพอยต์มีประเด็นตรงไหนที่ฝากเพื่อนคนอื่นดูได้ด้วยเนาะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับก็ลองดูนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย